เทลซาเซเว่นวิสกี้ไม้ยูนิฟอร์มครั้งที่2เทลซาเซเว่นวิสกี้ไม้ยูนิฟอร์มเชิญค่ะโฮเทลซาเซเว่นวิสกี้ไม้ยูนิฟอร์มชะอำเพชรบุรีตอนนี้ปรับกำลังส่งขอทดสอบยางอีกครั้งครับรับเจสเวนอัลฟาเซียร่าได้ระดับ5 เอมิเตอร์ 7 QU 73สวัสดีขอเทลซาเซเว่นวิสกี้ไม้ยูนิฟอร์มอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีทดสอบสัญญาณครั้งที่2นะคะรีพอร์ตสัญญาณ 59-20 dB จะเสียงเบากว่าช่วงแรกนิดหนึ่งนะคะแต่สัญญาณมาเท่ากันนะคะขอบคุณค่ะ73